นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ Reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับกับทั้งซีรีส์เรื่อง Jack and Joker ทำไมต้องเป็นเธอทุกทีนะครับผม EP ที่ 4 EP นี้ยาวมากนะครับผมแต่เราก็ react ได้ 60% เนาะเพราะฉะนั้นก็น่าจะอยู่ที่มาสัก50 กว่านาทีนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมกับ EP ที่ 4 Reaction เรื่องนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงเพราะว่า EP ก่อนเนี่ยวุ่นวายพอสมควรมีการขโมยเพชรนะฮะ EP นี้เขาต้องตามล่าหาคนทำผิดหรือเปล่านะครับผมบอสจะจัดการตัวของโจ๊กหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะครับทางไอฉีอีนะครับแล้วก็ทางค่าย YWPB นะครับผมที่อนุญาตให้ reaction ได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมกับแจ็คแอนด์โจ๊กเกอร์ทำไมต้องเป็นเธอทุกทีครับผม EP ที่ 4 ไปเลยแบบอุ้ยเบาหน่อยตัวจริงตัวแค่เนี้ยมึงหนักจังวะไม่ได้ออกบ้านนานขนาดเนี้ยคุณครูไม่ตามเหรอตามทำไมลาออกแล้วฮะกูคนมันไม่มีเงินไหนจะค่าชุดค่าหนังสือให้มันออกมามันจะได้หางานท10 ขวบเนี่ยนะน้าก็จอนบ้าไปเนี่ยผมแจ้งตำรวจมาจับดีมั้งำมึงไปแจ้งเลยที่ไปแจ้งมาจับกูเลยกูว่าอยู่ในคุกอาจจะสบายกว่าอยู่ตอนเนี้ยจะได้มีคนมารับอีต้อยติ่งเนี่ยเลี้ยงทีให้มันจบอุ้ยมึงพูดเล่นอย่าบอกนะว่ามึงดูแลเคสกูอยู่อะมึงถึงได้รู้ว่ากูไปกู้ไอ้บอสเพิ่มมาชิโยรอดแล้วกูแจ็คน้องรักถ้ามึงช่วยกูนะเว้ยถ้ามึงใช้หนี้บอสให้กูก่อนนะกูสัญญาเลยกูจะรีบหาเงินมาคืนมึงให้เร็วที่สุดเลยมึงเอาไอ้ใต้ติ่งอะไปทำงานบ้านก่อนก็ได้เอาพี่แจ็คอย่าไปใช้หนี้แทนพ่อนะเงินที่หามาได้อ่ะก็กินเหล้าหมดเอาเสือกไอ้นี่มึงไปขาดกุศลมันไอ้แจ็คอะมันไม่ทิ้งกูหรอกใช่ไหมนะผมก็ไม่ได้รวยขนาดนั้นผมช่วยทุกคนตลอดไม่ได้หรอกมึงพูดเล่นใช่ไหมมึงล้อกูเล่นใช่ไหมมึงไปถามเจโอร้านโอเลี้ยงเนี่ย
ว่าเขารู้ยังว่าไอ้โรบินฮูดมันเป็นใครกูจะไปตามหามันเผื่อมันช่วยกูได้ไปดิเร็ว โอ้ยพ่อ ถ้าเจเขารู้ว่าเป็นใคร เขาจะยังเรียกโรบินฮูดอยู่ไหมล่ะ โรบินฮูด ก็ชาวบ้านเขาพูดกันว่ามีคนมาแขวนของจำนำลูกหนี้ของบอสเอาไว้หน้าบ้าน แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร พวกลูกหนี้เขาดีใจกันยกใหญ่เลยนะพี่แจ็คเขาก็เลยเรียกว่าโรบินฮูด โรบินฮูดที่ไหน โจ๊กเกอร์ต่างหาก ได้จ้ะได้จ้ะ เรามาเป็นหลานมากกันดีกว่า ขอบใจนะ ครับ อันนี้เป็นเขยมาก หนูรับอะไรจ๊ะ เอา2 ชุดครับ ได้มากำลังทอดร้อนๆเลยนะ โอ้ยอยากกินกุยช่ายมากชอบกินกุยช่าย ได้แล้วจ้ะ ขอบคุณครับ พอไหม แต่ว่าครับ จ้ะ คือย ายจ๋า คือหนูมีแบงค์พันอะแล้วหนูจะไปซื้อน้ำร้านนู้นแต่ว่าเขาไม่มีตังค์ทอนให้เลยจ้ะ หนูขอแตกแบงค์ได้ไหมจ๊ะ แบงค์พันเลยเหรออ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะ มี ของปลอมปะ เก็บเบื้องแรกครับ แบงค์ปลอมนี่ อ้าวเฮ้ยน้องพูดอย่างเงี้ยมันกล่าวหากันนี่หว่า ไม่ได้กล่าวหานะครับ แบงค์ปลอมเกรดต่ำลายน้ำยังไม่มีเลย ดูยังไงก็ปลอม นี่จะบอกพวกเราโกงเหรอ เฮ้ย ขโมย เฮ้ย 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 อาม่าสุดยอด ที่เห็นว่าอ้วกผมขาวเนี่ย อย่านึกว่าอ้วกแก่นะ เพราะอ้วกคือนางพญาผมขาวแห่งลุ่มน้ำเจ้าพญา ค่อยๆนั่งนะครับ ขอบใจเอ้ยโอ้ย โจกเกอร์โจกเท่านั้นไม่ได้เลย ไม่ได้ฝึกท่านี้มานาน เส้นทรงยืดหมดแล้ว ยายทำได้หมด งั้น ผมว่ามาไปหาหมอดีไหมครับ ไม่เอา กลับบ้านกินยานิดหน่อยเดี๋ยวก็หาย ผมว่าผมช่วยเข็นรถเนี้ยไปส่งอาม่าที่บ้านดีกว่าครับ ไม่ต้องว่าเกรงใจ ผมไม่ต้องเกรงใจครับ บ้านอาม่าก็อยู่ปากซอยแค่นี้เอง ดูได้ไงอะ ก็ได้ แต่ เอ๊ะ แล้วรู้ได้ยังไงว่าบ้านอ้วนอยู่ไหนอะ พิรุษนะเธอมีพิรุษนะ รู้เป็นเพื่อนอะแจ็คละสิท่า อุ้ย ใช่ไหม ใช่ครับ รู้ไม่ใช่คนแถวนี้นี่ใช่ไหม แล้วรู้จักกับแจ็คได้ยังไงอะ หาแฟนให้อาแจ็คปะเนี่ยอาม่า คือ เจอกันที่ร้านบาร์ลับอะครับ ร้านเหล้า เคยทำงานพาร์ทไทม์ด้วยกันใช่ไหม เอ้ามาเดาไปหมดเลย มีหน้า ไม่เคยเห็นหน้า มา เก็บเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปกัน เธอฉากนี้คือหลานมาชัด หรืออยากมาขอโทษอาแจ็คงั้นเหรอ คือมันก็พูดยากอะครับ แต่ผมว่าไอ้แจ็คมันคงไม่อยากให้ผมเล่าให้ใครฟังหรอก ไปหักอกมันมาเหรอ ๆ อุ้ยยะ ไม่ใช่ครับ คือเมื่อ5 ปีที่แล้วอะครับ ที่ผมทำงานด้วยกับแจ็คอะผมไปโกหกมันว่า ผมรู้จักผู้ใหญ่ใจดีที่จะมอบทุนให้กับเด็กยากจนนะครับ
แล้วคราวนี้ผมก็บอกว่าผมได้ทุนนั้นมา มันเนี่ยดีใจเป็นวันๆเลยครับ แต่สุดท้ายไอ้ทุนที่ว่ามันก็ไม่ได้มีจริงครับ ไม่ได้หักอก แต่โกหกนะสิหืม ก็ประมาณนั้นแหละครับ ผมก็เลยรู้สึกผิดมากๆเลยครับ ก็เลยจะมาหามัน อยากรู้ว่ามันชีวิตเป็นยังไงตอนเนี้ยครับ แล้วก็พยายามหาวิธีขอโทษมันอยู่ แต่มันก็ไม่รับคำขอโทษผมสักทีครับ แค่จะคุยกันอ่ะ มันก็ยังไม่อยากคุยเลย แจ็คกับมันก็เป็นอย่างนี้นะ ถ้ามันรักใครอ่ะ มันรักสุดๆเลย แต่ถ้าลองเกลียดใครอ่ะแค้นฝังหุ่นเลยนะ แต่เลือก็ยังดีนะ ที่ทำผิดแล้วสำนึกผิดเคลียร์ให้มันจบๆไป จะได้ไม่มีอะไรค้างคาใจกันเนาะ รถคันนี้เนี่ยถูกเช่ามาจากห้วยขวาง คนเช่าเนี่ยใช้ชื่อปลอม แต่ดันเสือกโง่ใส่ที่อยู่ว่ามาจากสุพรรณมิตร แล้วสไตล์การขับรถตีนผีแบบนี้เนี่ย ในสุพรรณมิตรเรามีคนเดียว ก็คือไอ้ห้อย นี่ก็จะบอกว่าไอ้จอมโจรโจ๊กเกอร์นั่นน่ะมันเคยซื้อบื้อเนี่ยนี่ถ้ามันคือจอมโจรในตำนานจริงๆนะมันจะมาติดหนี้ฉันได้ยังไง ความจริงมันก็มีอีกเรื่องหนึ่งคือคนที่จะประดิษฐ์ของบ้าๆบอๆจนทำให้กระเป๋าไฟช็อตได้เนี่ย ผมคิดว่าก็มีอยู่คนเดียวก็คือแทททูเพื่อนของไอ้ห้อยมัน แต่อย่างที่คุณหนูบอกเลยครับไอ้สองคนนี้เนี่ยมันซื่อบื้อเกินกว่าจะคิดแผนอะไรแบบนี้ ผมคิดว่าจะต้องมีคนอื่นเนี่ยมาช่วยมันคิด บางทีเนี่ยอาจจะเป็นคนในจากของเราก็ได้นะครับ เธอจะใส่ร้ายเหรอ แจ็คเหรอ เอาของมาเก็บเหรอ ครับพ่อ แกเห็นสร้อยของแม่แกไหม มีช่างทำความสะอาดเครื่องประดับกำลังมาที่บ้าน ฉันให้แม่บ้านเข้าไปหาสร้อยของแม่แกที่ห้อง เขาบอกเขาหาไม่เจอ ฉันถามว่าสร้อยอยู่ไหน พอดี ผมเอาไปฝากเพื่อนทำความสะอาดอยู่ครับ พอดีมันได้ช่างใหม่มาก็เลย อยากลองดูครับ งั้นก็แล้วไปแกรู้ใช่ไหมว่าห้ามทำหายเด็ดขาด ไม่งั้นฉันจะลบชื่อมันและชื่อแกให้หายไปพร้อมกับสร้อย เข้าใจนะ อ่ะไว้ตรงนี้เลยนะ ครับผม อ่ะโอเค โอเค เดี๋ยวลูกไปนั่งตามสบายนะ เดี๋ยวโอ๊ตไปเอาข้าวมาให้กิน ได้ครับ นั่งรอก่อนนะ อยากกินกุยช่ายช่วงนี้กินเจด้วยกุยช่ายกินไม่ได้ โอ้ จับ น่า ชา ทานมากเลยครับ กุยช่าย อ่ะมีกุยช่ายจริงๆด้วย ตามสบายนะ ครับ ปามาแจ็คปามาแจ็คเนี่ย ตอนอียังมีชีวิตอยู่ อีก็เคยทำร้านอาหารในสุพรรณมิตรเนี่ยแหละ มันก็ไม่มีอะไรแน่นอนเนาะพอกู้มาปุ๊บ คนหายปั๊บ สุดท้ายก็กลายเป็นหนี้ พอไม่มีปัญญาใช้หนี้อ้วก็ต้องกลับไปขายกุยช่ายเหมือนเดิมนี่แหละ แล้วพ่อแม่แจ็คเขาหายไปไหนล่ะครับ อีโดดตึกตาย เพื่อจะเอาเงินประกัน แต่อีไม่ได้อ่านสัญญาให้ดี ว่าค่าตัวตายนะประกันเขาไม่จ่ายว่าเองก็ไม่มีปัญญาตามใช้หนี้ให้ได้หมดหรอก ดีนะที่บอสมันเห็นแววแจ็คมันคิดว่าโตขึ้นคงจะเอามาใช้ทำงาน ใช้หนี้แทนปามาได้
นี่อีก็เอาแหวนที่ป้ามาให้กับแจ็คไปเป็นหลักประกันด้วยนะ จนกว่าจะใช้หนี้หมด แหวนวงนั้นน่ะป้ามาแจ็คเขาสลักชื่อแจ็คไว้ด้วยนะเลือกกินตามสบายนะ ไม่ต้องล้าง เดี๋ยวอาม่ามาล้างให้ แล้วถ้าวันนี้ไม่ได้ไปไหน ตอนบ่ายก็นั่งเล่นในบ้านก่อนนะ ข้างนอกมันร้อน หรือว่าขอไปงีบก่อนนะ เคลียร์บ้านให้เขาว่างั้น ร้อยติง พี่แจ็ค หนูได้ยินเสียงอาม่าร้อง อาม่าอยู่กับใครก็ไม่รู้ ฮะ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย อุ๊ย โดนต่อยฟรี ทำอะไรอาม่ากู อาแจ็ค แล้วต่อยอาโจ๊กทำไมเนี่ย ก็ อาโจ๊กอีมานวดให้อาม่าปวดมากเลยโอ้ย โดนต่อยฟรีอีกแล้วเนี่ย มาหาต้อยติ่งมานวดอาม่าแทนมาลูก จะกอดกันก็กอดกันไปเลย ไป ไม่ต้องเขินอาม่าหรอก ไป คิดถึงเพื่อนละสิอาแจ๊ค อาม่าสาววาย เมื่อเช้าเนี้ยอาโจ๊กอิมช่วยอาม่าจับโจร จะขโมยเงินที่ตลาด อาม่าก็เลยพาอิมมาเลี้ยงข้าวที่บ้านเนี่ย งั้นถ้ากินเสร็จแล้ว มึงก็กลับไปดิ อ้าวแล้วนึกว่าไล่แขกของอาม่าได้ยังไงเนี่ย นี่แขกของอ้วนนะ ไม่ใช่แขกของลือซะหน่อย อีกอย่างเนี่ยนะ พออาม่าตื่นขึ้นมาอาโจ๊กอีก็ทำความสะอาดบ้านเราซะสะอาด นี่ถ้าวันนี้ไม่ได้ไปไหน บ่ายนี้ก็อยู่เล่นที่บ้านก่อนนะ เดี๋ยวตอนเย็นอาม่าเลี้ยงข้าวอีกมื้อหนึ่ง ครับอาม่า อาม่าอยากให้คืนดีกันนั่นแหละ ไอ้โจ๊กมันเพิ่งทำความผิดมา ฮะ จริงเหรอโจ๊กหรือไปทำความผิดอะไรมา คืออาม่าครับ ผมมีเรื่องจะบอกครับ ไอ้โจ๊กยังบอกอาม่าตอนนี้ไม่ได้ มันเป็นเรื่องระหว่าง แจ็คกับมันอะ ความผิดอะไรที่บอกมาไม่ได้อะมาคิดไปไกลแล้ว อ๋ นะ อ เรื่องนั้นละสิ เรื่องนั้นละสิ เรื่องไหนอาม่า ก็เรื่องนั้นไง เรื่องไหนของมึงวะ ยังไงล่ะครับ อาม่าหมายถึงเรื่องอะไรเนี่ย จำไม่ได้อะ เรื่องนั้นจริง ๆ ด้วยงั้นอาม่าไม่กวนละ หรือสองคนไปเคลียร์ใจกันเองก็แล้วกัน อาม่า มาต้อยติ่งโน้ตอาม่าต่อ ชิปเปอร์เบอร์ 1ชิปเปอร์รุ่นเดอร์ มึงรับไปแล้วก็หนีไปซะ หนีอะไรของมึงวะ มึงจะให้กูหนีไปไหน บ้านกูอยู่นี่ อาม่ากูก็อยู่นี่ แล้วถ้ากูหนีไปเขาจะอยู่ยังไง กูอะไม่ใช่คนประเภทที่ก่อเรื่อง ถ้าจะแก้ปัญหาโดยการหนีไปตลอดนะเว้ย ถ้าถึงให้กูหนีไปได้นะ บอสเขาก็ต้องคิดว่ากูเป็นคนขโมยของพวกลูกหนี้รวมถึงสร้อยคอนั้นด้วย มึงคิดดูดิว่ามันจะบานปลายขนาดไหน กูถามมึงจริง ๆ เลยนะทำไมมึงถึงคิดวะว่าไอ้การขโมยเนี่ยแม่งคือการแก้ปัญหาของทุก ก็มันเป็นสิ่งเดียวที่กูทำได้ดีไง อย่างน้อยอ่ะ มึงก็ให้อาม่าเลือกเองไม่ได้เหรอวะ นี่มันก็แหวนลูกชายเขานะเว้ย มึงเอากลับไปคิดก่อนแล้วกัน แล้วถ้าพ้นคืนนี้ไปอ่ะ ถ้ามึงยังตัดสินใจเหมือนเดิมอ่ะ กูก็จะเอาแหวนไปคืนอลัน แต่ถ้ามึงไม่รับข้อตกลงกูอ่ะ กูก็จะเอาแหวนไปคืนอาม่าตอนนี้เลย โอเค ถ้ากูตกลง มึงจะไม่กลับมาเจอกูอีก
กูสัญญา อภินิหารแหวนของพิภพให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร มึงจะไปไหนวะ ก็ไปหาม่ากินข้าว แล้วก็กลับห้องทำไมวะ คือตอนนี้ลูกน้องบอสกำลังหายห้อยกับแทททูอยู่อะถ้ามึงกลับห้องไปตอนนี้มึงไม่รอดแน่ อยู่บ้านกูดีกว่า งั้นกูก็ต้องหาที่ซุกหัวนอนใหม่สินะ เออ จะมีที่ไหนวะที่ลูกน้องมึงจะไม่เข้ามาค้นน่ะ ที่ไหนวะ ห้องม่า โคตรฐานให้กูเดินหามึงตั้งนาน เอามันไปขึ้นรถ ยังมีอีกป้ายรอเราอยู่ อ้าว เจ๊พาลูกชายมาอยู่ด้วยเหรอจ๊ะ เดี๋ยวเอาของวางไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้จ้ะ ที่เนี่ยเราอยู่กันแบบน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะ อยู่แล้วก็ต้องช่วยงานหมั่นทำบุญทำทานด้วย แล้วก็ห้ามแอบเอาคนนอกมานอนฟรีๆเด็ดขาดนะ เว้นแต่ว่าจะได้รับอนุญาตจากคุณนางแล้ว เอ๊ะอะไรวะ จะให้ทั้งทีเองต้องมีข้อแลกเปลี่ยน ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องเอาของมีค่าทุกอย่างฝากไว้ที่ล็อกเกอร์นะ เพื่อจะได้ตัดขาดจากกิเลส จะได้ไม่นำพาอบายมุขมารบกวนสถานที่ขององค์ท่าน แล้วก็เดี๋ยววันไหนที่จะย้ายออกไปก็ค่อยมารับของคืน คุณจ้ะ นี่ครับ ก่อนเราจะอิ่มน่ะต้องรู้จักหิวให้เป็น เพื่อแสดงความศรัทธาต่อที่นี่ต้องสละแรงตนเพื่อรับใช้ส่วนรวมก่อน เฮ้ยก็ดูดี สุดท้ายก็ให้มาล้างจาน นี่ได้อยู่ฟรีกินฟรีนี้ก็บุญเท่าไหร่แล้วฮะ แกไม่ต้องพูดมากเลย และอีกอย่างนะเว้ย อยู่กับคุณนางเขาเนี่ยปลอดภัยที่สุดแล้ว พวกบอสไม่กล้าเข้ามาเหยียบที่นี่หรอก ฮัลโหลไอ้ห้อย กูกำลังคิดถึงมึงพอดีเลยเป็นไงบ้างวะหรอ มึงได้ยินกูปะเนี่ยหรอ ไอ้แททูช่วยกูด้วย พี่จะซ่อมอะไรอ่ะ ซ่อมชั้นวางหนังสือกับเก้าอี้อ่ะ มันเก่าแล้วอะซ่อมนิดซ่อมหน่อยก็ดีแล้ว ไอ้แจ็คมันจะได้มีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตบ้างอะ พี่ชอบพี่แจ็คเหรอ เอ้ยบ้าไม่ สิ ได้ บ ช ขว อ บบ ก็ดูออกอะ ไม่ได้ชอบ เรามาซ่อมบ้านให้เนี่ยนะ หนูเองก็ชอบพี่แจ็คเลยอยากช่วย ชอบก็บอกชอบไม่เห็นต้องบอกว่าไม่ชอบเลยนี่ เฮ้ย คุณเป็นใครเนี่ย พี่เซฟ พี่จ๊อกหนีเร็ว เดี๋ยวต้อยติ่ง อ่ะเซฟ มาไม่ให้ซุ่มให้เสียง จะมาหาเจ้าแจ็คเหรอ ไอ้แจ็คไม่อยู่นะ อ๋อเหรอครับ แล้วคนนี้ ตกลงเซฟเป็นใครก่อน แฟนแจ็คเหรอ ช่างไฟน่ะพอดีไฟบ้านอาม่าเสีย เลยตามช่างมาซ่อม ผมก็คิดว่าโจรที่ไหนซะอีก งั้นผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับอาม่า ฮัลโหลพี่แจ็ค พี่เซฟมาที่บ้านเขาเห็นพี่โจกแล้วอะทำไงดี โทรทำเสียงตื่นเต้นก็นึกว่าใคร ถ้าเป็นเซฟเนี่ยไม่เป็นไรหรอก เอาไว้เป็นพวกไอโฮปหรือคนแปลกหน้ามาหา ต้อยติ่งค่อยโทรมาหาพี่ก็ได้นะ ฮะ จริงเหรอ แต่ว่าพี่เซฟเขาเป็น ไม่เป็นไรจริงๆต้อยติ่ง เดี๋ยวพี่ต้องไปทำงานต่อละ แค่นี้ก่อนนะ สงสัย
แต่แจ็คมันคงไม่อยากให้คนอื่นเห็นผมอะครับพอดีว่า ผมไปแย่งแฟนในคนชื่อโฮมมาครับไอ้พวกลูกน้องของบอสก็เลยไม่ถูกกับผมอะ ศัตรูเยอะนะเราอะ ครับ ความรักวัยรุ่นเนี่ยนะ ความรักวัยรุ่น พี่โกหก เพราะหนูรู้ว่าแฟนพี่โฮปเขาเป็นใคร หนูไม่รู้หรอกใช่ไหมว่าแฟนพี่โฮปเขาเนี่ยเป็นใครเอ้า พี่โฮปมีแฟนแล้วเหรอเนี่ยทำไมหนูไม่เห็นรู้เรื่องเลย แต่พี่เซฟเป็นใคร พี่เซฟเป็นใครก่อน ฉันชักสงสัยตัวละครตัวนี้แล้วนะ ใช้เงินแก้ปัญหาแล้วกู ที่อย่างเงี้ยไม่เข้าใจอะไรเลย ไม่รู้หรือไงว่าเขาโดนจับฟังเป็นทันแต่ก็รู้แล้วว่าโดนจับอยู่ พูดใหม่ดิ กับดักไว้เนี่ย ไอ้ห้อยเชี่ยมงเป็นไรวะไอ้เชี่ยไม่ออกวะอะไรของมึงอยู่ข้างหลังแล้ว ล่อมาง่ายเกิน ง่ายจริงๆ ฉันงงมาก ควายเฮ้ย ควายจริง หรือว่า มันจะเก็บทรัพย์ไว้ที่โรงเจอะ ถ้ายังไม่ต้องห่วงครับ ผมกำชับคนของเราให้ไปสืบแบบเงียบๆแล้ว ๆ สืบแบบเงียบๆ นี่ไม่เรียกว่าเงียบจ้ะ นี่เรียกว่าจงแจ้งและจงครึ่ม พี่นาไปด้วยพี่นา ถ้าอยากลองดี พี่นางคือใคร พี่นางคือใคร ว่าเราไปกันเถอะ แม่งคงไม่ได้ซ่อนของที่นี่ ได้ แต่ก่อนที่จะไป นักเลงที่ดีมันต้องทิ้งร่องรอยโว้ย พี่นากับบอสเซ็นสัญญาสงบศึกกันแล้ว พวกมึงมาทำร้ายพวกกูอย่างเงี้ย มึงโดนไม่นานเอาคืนแน่ โอ้เข้ามาดิครับผม เดี๋ยวกูเนี่ย จะสอนพี่นางเอง ให้มันรู้หมัดชายแท้เป็นยังไง อ๋อมีอีกแก๊งหนึ่งใช่ไหม เสียงอะไรวะเล้งบอกว่าจับหมดทุกคนแล้วไงรีบพูดไปก่อน โอ้โห พี่นางมาแล้วจ้ะ ช่วยละ ฉันว่าจะไม่ยุ่งเรื่องของบอสแล้วนะ แต่คุณมาทำร้ายคนของฉัน ฉันคงยอมไม่ได้ โอ้โห ก็เป็นอีกแก๊งเจ้าพ่อหนึ่งเว้ย เจ้าแม่นี่เจ้าแม่ เอาไปให้คนที่สั่งนายมาที่นี่ คนไหนมันเป็นคนทำร้ายคนของฉัน ใครทำอะไรไว้ ก็ต้องชดใช้กรรมที่ก่อ นี่พวกแกไปทำอะไรกันมาเนี่ย คือ คุณนางพี่ คุณนางจับไปโยมเล่นงิ้ว เป็นเนี่ยสุงโง่คง ถวายเทพครับ โอ้ย กูบอกพวกมึงแล้วใช่ไหม ว่าให้ไปสืบเงียบๆ แล้วก็ นี่ครับ คุณนางฝากมาให้ บอกว่าเป็นเซียมซีชี้ชะตาชีวิตของผู้สั่งการครับ กลัว ครับ อ
แจ็คกลับมาพอดีเลยโค้ชว่ามาเยี่ยมแน่เดี๋ยวอาม่าจะเข้าไปทำกับข้าวทานข้าวด้วยกันนะฮะ อ๋อ ขอบคุณครับ แต่ว่าไม่เป็นไรดีกว่าครับ ผมกะว่าจะมาแป๊บเดียว สบายดีนะแจ็ค ก็ไม่ค่อยสบายเลยครับ โค้ดแล้วครับ โค้ชก็ไม่ค่อยเหมือนกัน นี่เธอรู้ข่าวแล้วใช่ไหม ที่สมาคมถูกสั่งปิด ก็ไม่นะครับ มันก็โทษใครไม่ได้หรอกนะ ส่วนหนึ่งมันก็เป็นความผิดโค้ชเองแหละที่จะเลือกคนอย่างคาร์บอน ให้เข้าไปแข่งขันระดับประเทศ โค้ชคิดว่าตัวเองจะเปลี่ยนคนใจร้อนแบบนั้นได้ แต่ก็คิดผิด โค้ชมันเป็นใครกัน ที่จะไปเปลี่ยนไฟให้กลายเป็นน้ำ คาร์บอนมันทำไมล่ะ ยาเสพติดนะทำลายร่างกายคนอื่นจนพิการติดคุก ขนาดพ่อแท้ๆเนี่ยยังเอาไม่อยู่เลย ตัดหางปล่อยเข้าคุกไปแล้ว แล้วพอสมาคมถูกสอบ ก็ไม่มีใครกล้าส่งลูกเข้ามาเรียน ตอนนี้ทุกคนคงอยู่ในช่วงชดใช้กรรมแล้วมั้ง ผมเสียใจด้วยนะครับ แต่ที่โค้ชมาเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะมาระบายหรอกนะ พอดีจะกลับไปหางานทำที่ใต้เนี่ยก่อนจะไปก็เลยนึกถึงแจ็คขึ้นมา โค้ชแค่อยากจะมาขอโทษจากใจ กับการตัดสินใจที่พลาดที่สุด ถ้าตอนนั้นโค้ชไม่ขี้ขาดกล้าสู้กับคนข้างบนมากกว่านี้มันคงไม่ลงเอยแบบนี้ โค้ชขอโทษจริงๆ ถ้าแจ็คจะให้อภัยโค้ชได้เนี่ยก็คงจะดี ผมเคยคิดนะครับ ว่าถ้าวันหนึ่งโค้ชจะมาขอโทษผมจะทำยังไง ผมคิดว่าผมจะต้องสะใจมากแน่ๆเลย ที่จะได้เห็นคนที่ทำผิดกับผมเป็นทุกข์แล้วผมคงจะภูมิใจในตัวเองมากๆเพราะว่าที่ผ่านมาผมทำดีมาโดยตลอด แล้วมันก็ถึงเวลาแล้ว ที่โชคชะตาจะมองเห็นผมบ้าง แต่พอเอาเข้าจริง ตอนนี้ผมกลับรู้สึกว่างเปล่า มันน่าจะเป็นเพราะว่ามันผ่านมานานแล้วมั้งครับ โค้ชจะมาขอโทษผมตอนนี้ มันก็ไม่มีค่าอะไรกับผมนะครับ ถึงผมจะไม่สามารถให้อภัยโค้ชได้ตอนนี้ 100% นะครับ แต่ผมเชื่อว่า ถ้าเวลาผ่านไป ทุกอย่างมันจะต้องดีขึ้นนะครับ ไม่เป็นไร โค้ชเข้าใจ งั้นโค้ชก็ขอให้แจ็คโชคดีกับทางของตัวเองนะ มันไปละ เท้าหรือหู
แกเล่นอะไรกัน ก็ขั้นแรกไงครับ โอ้ย ขึ้นมานี่ เอานี่ไป ขั้นแรกของฉันเนี่ย มันต้องอย่างนี้ เชดใจถึงสมเป็นลูกบอส ลูกพ่อ ไอ้ห้อย มึงฉี่แตกเหรอ กูกลัว ฉันจะถามพวกแกเป็นครั้งสุดท้ายนะ ซ่อนของฉันอยู่ที่ไหน ถ้าพวกแกไม่ตอบแล้วก็ ฉันจะตัดลูกชายของแกเนี่ยเอาให้เป็ดกินให้หมด มันจะกินได้ทั้งเล้าเลยนะครับ อันเล็กแค่เนี้ยกินตัวยังไม่อิ่มเลยจะนับ1 ถึง 3 1 2 3กูไปขายที่โรงรับจำนำหมดแล้ว โรงรับจำนำไหน ฉันไม่สนหรอกว่ามันจะอยู่ที่ไหน เพราะพวกมึง2 คนเนี่ย ก็ต้องไปเอาสร้อยกลับมาให้ฉัน เข้าใจไหม มึงจะให้กูทำยังไงวะ หรือมึงจะให้พวกกูไปปล้นกลับมา แน่นอน เพราะพวกมึงเนี่ยยังปล้นฉันมาได้เลย ไปปล้นโรงรับจำนำอีกรอบจะทำเป็นไรไป งั้นมึงก็ลองให้มันช่วยอีกสักรอบไหมล่ะ ได้เลยครับ แก๊งลูกหมู3 ตัวจับ ใครเป็นคนคิดชื่อเนี่ย ชีพสุดๆ โครงการศูนย์การเรียนรู้ศูนย์การเรียนรู้ของเราหนูช่วยพี่โจ๊กซ่อมเก้าอี้กับโต๊ะให้พี่แจ็คเราเห็นหนังสือมันน่าอ่าน ขออ่านเลยนะ เอาสิ หนูน้อยมะคำนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ มหัศจรรย์ มหัศจรรย์ หนูน้อยมหัศจรรย์ ถ้าได้เรียนหนังสือแบบนี้บ้างก็คงดี จะได้อ่านหนังสือให้หมดกองนี้เลย ของพวกเนี้ยอาโจ๊กอีเป็นคนมาทำให้นะ อีบอกว่าอีอยากจะถ่ายโทษที่เคยทำให้แจ็คเสียใจ พอไฟสว่างแล้ว ก็คิดถึงป้าม้าของลือเหมือนกันนะ ไปมา หยุดครับหยุด ไอ้มุมหนังสือเนี่ย มันก็สวยใช้ได้เลยนะ ชอบไหมคะชอบไหมคะ ชอบไหมแจ๊ค ดีใจไหมลูก สวยไหมครับ สวยถูกใจไหมคนเก่งสิใคร พ่อ ทำให้ ทำให้เลยนะไปเรามาถ่ายรูปกันดีกว่า เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกัน สวยๆยิ้มสวยๆนะลูก 1 2 3 คนเราทำอะไรโง่ๆก็เพราะอยากจะทำให้คนรักมีความสุข ก็แค่นั้นเอง เสียลาเริงอ่อนเล่นดีว่ะ อันนี้ยินเล่นดี มา
นอนดอนบ้านนี้ใช่ไหมล่ะ อยู่ข้างบน โจ๊ก ไอ้โจ๊ก แจ๊บแจ๊บ อะไรวะ อย่าเข้าไปฟังใกล้ๆอย่าได้โปรด เดี๋ยวจะหลงเขาอย่า แจ๊บ ใกล้กันยิ่งหวั่นไหว เลือ นะ กไอติมหน่อยดิ จะขายบอกว่าวะมึงรีบไปไหนวะ กูเก็บไว้ไม่ได้จริงๆว่ะ กูขอบคุณนะที่ซ่อมบ้านให้อ่ะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างเลย หนังโป๊อ๋อ แฟนห้อยก็คือพี่เซฟ เมื่อไหร่จะเลิกใส่เลขห้องของผม แล้วก็สั่งของพวกนี้มาสักที อ๋อ ไม่ใช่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  ห้องเธอห้องเราก็เหมือนห้องเดียวกันนั่นแหละ เดี๋ยวมีคนอื่นเห็น อ่า โอเค สัญญาแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ ว่า อย่าให้ใครจับได้อะเดี๋ยวคนแถวนี้เขาก็ทำไมเป็นแฟนกันนะรู้ก็ดีดิตื่นเต้นเดียวโหแล้วอย่างนี้ต้องคบกันแบบหลบๆซ่อนๆไปนานแค่ไหนอะก็จนกว่าเราจะใช้หนี้บอสหมดอะอันนี้ใช่ใบเซมซีเธอไหมอะเห็นมันตกอยู่หน้าห้องอะมีคนฝากมาอีกทีอะชีวิตที่มืด8ด้านของผู้ตามหา เมื่อถึงเวลาจะพบว่าคนที่ใช่อยู่ใกล้กว่าที่คิด ตามหาใครอ่ะ ก็คนที่ใช่เนี่ยอยู่ใกล้กว่าที่คิดจริงๆด้วย หมายถึงใบนู้น อันนี้เหรอ
ตายแล้วเซฟเห็นแล้ว กำลังตามหาในแบบที่ทำงานให้คุณอรันเมื่อวันก่อนอะ เหมือนเจอคนหน้าคล้ายเลยอ่ะ ช่วงตอนบ่าย เจอที่ไหน บ้านพี่แจ็ค ไอ้แจ็คฝากกันนะ กูว่าแหละ ต้องเป็นแฟนกันจริง เออ ๆ พี่แจ๊ค ใบเซนซีที่ 9 เขียนว่าอะไรอ่ะ อุ้ยเก็บเร็วมาก เหี้ยมันทำเงินเหมือนกันนะ ฮัลโหลต้อยติ่ง พี่แจ๊ค พี่โคกกำลังพาพวกมันบุกที่บ้านแล้ว พี่ต้องกลับมา เดี๋ยวนี้ คราวนี้โฮปเหรอ โอเค เดี๋ยวพี่รีบกลับ โอเค รอพี่ก่อน ฮะ เอาไปรีบไปไหนล่ะ แจ๊คช่างมันช่างมัน ไปหาแฟนมันมั้ง เฮ้ย นี่บ้านกู ใครก็ห้ามเข้า ถ้ากูไม่อนุญาต โอ้โหเหมือนมึงรู้ก่อนเลยนะว่าพวกกูจะมากันเนี่ยทำไมมึงกลัวอะไรวะ มึงซ่อนใครไว้เหรอ มึงพูดเฮี้ยอะไรของมึง บ้านกูก็มีแต่อาม่าที่นอนอยู่ มารยาทมึงมีปะ มารยาท มารยาท สะกดยังไงวะไอ้รักยม กูสะกดไม่เป็นวะกูสะกดเป็นแต่คำว่า จออะมอจับมออะนอวัน เอ้ายืนโง่เกี่ยงกันทำไมเนี่ย กูสั่งให้จับมันมึงนี่นะ กูรู้เองก็ได้ มึงหาเรื่องใส่ตัวเองนะแจ็คโอ้ยนี่ครับพี่เฮ้ยแจ็คเฮ้ยใครมาตีกันหน้าบ้านกูวะว่าจะเอายาพิษใส่กูใช่ ยัดปากมัน คืองี้อาม่าวันนี้สายของผมเนี่ย รายงานว่ามีโจรเนี่ยมาซ่อนอยู่ที่นี่ ถ้าอาม่าไม่อยากมีปัญหากับบอสเนี่ยนะ ผมว่าอาม่าให้พวกผมเข้าไปค้นเนี่ยเหรอ จะค้นก็เข้ามาค้นสิ พูดมากเหม็นขี้ฟัน ออกไปแล้ว ชัวร์ เป็นไง ไม่เจอกับลูกพี่ ขอบคุณอาม่ามากนะครับ ที่ให้ความร่วมมือ ไม่เหมือนใครบางคน กูฝากไว้ก่อนนะมึงอะ กูไม่รับฝากเว้ยเวรมึงจะเอาตอนนี้เลยก็ได้นะ ไม่เอาเว้ย วันนี้กูรีบ โอ้ย ยังไงพวกมึงด้วยเหรอ
อ่านไม่ทันอะไรโชคชะตาอภัยให้เปลี่ยนแปลงสติงทั้งหนู อาโจกอะ เขียนจดหมายมาบอกความจริงหมดแล้วนะ เรื่องที่อีเป็นโจรขโมยของบอส กับเรื่องที่อีเคยโกหกลือที่ธนาคารเมื่อหลายปีก่อน อีมาที่นี่เพื่อที่จะเอาแหวนมาคืนเราสินะ แจ็คขอโทษนะอาม่าที่แจ็คไม่กล้าเก็บมันไว้อะเพราะว่ายังไงมันก็ไม่ถูกต้อง เรื่องความทุกข์แล้วล่ะ แต่สารภาพเลยนะอาม่าครั้งแรกเลยที่ไอ้โจ๊กมันเอาแหวนมาให้แจ็ค แจ็คดีใจมาก มากจนอยากจะเก็บแหวนนั้นไว้ แล้วหนีไปให้ไกลจากที่นี่ แต่พอมาคิดดู วิธีที่มันเอามาคือการขโมยอะอาม่ามันทำให้แจ็ครู้สึกว่าแหวนวงนั้นคงไม่ใช่ของแจ็คอีก อาโจกอีอายุเท่าไหร่เอง อีก็แค่อยากจะช่วยเท่าที่อีช่วยได้นะ อีสำนึกผิดขนาดนี้แล้วแจ็คจะไม่ให้อภัยอีจริงๆหรอ นี่ของลือ มีจดหมายฉบับเหรอ เนี่ย กูทำทุกอย่างเองกับมือเลยนะเว้ย มึงลองชิมดิ ถ้าเกิดอร่อยเนี่ย กูอาจจะผันตัวเป็นพ่อค้าขายกุ้ยช่ายอะไรก็ได้ กูขอสูตรอาม่าไว้ละ มาเป็นภาพให้เราเห็น กูขอบคุณมึงมากนะที่ให้ที่ซุกหัวนอนอะถึงมึงจะไม่ข้ามวันนะแต่ว่ามึงก็เลือกที่จะไม่เก็บแหวนไว้ใช่ไหมล่ะ กูคงจะเตือนอะไรมึงไม่ได้แล้วแหละ น่ารักอะ แจ็ค ถึงคำขอโทษกูมันจะสายเกินไปอะแต่กูก็อยากให้มึงรู้ไว้นะว่า ความดีของมึงเนี่ยมันเปลี่ยนคนอย่างกูได้ จากนี้ไปไม่รู้ว่าจะได้เจอมึงไหมนะ ดูแลตัวเองดีๆด้วย อาโจกอีเขียนว่าไง ก็ไม่มีอะไรหรอกอาม่า มันแค่บอกว่ามันจะกลับตัว แล้วมันก็บอกว่า มันจะเอาผู้ชายสูตรอาม่าไปขายด้วยนะ นั่นแน่ยิ้มแล้ว หรืออาจจะให้อภัยอาโจกแล้วนะ แต่ลือไม่รู้ตัว และที่ลือขอมาจนทันเวลาเนี่ย เป็นเพราะห่วงว่าหรือห่วงอาโจกกันแน่ฮะ ห่วงอาม่า มันก็ต้องห่วงอาม่าสิ
อาม่าดูออกอาม่าคิดมาก่อนอาม่ารู้อย่ามาโกหกแม่ กูมาต่อรองกับอลันกูสืบเราได้ข้อมูลมาว่าสร้อยถูกส่งไปงานประมูลลับใต้ดินอลันจะปลอมเป็นเศรษฐีชาวฮ่องกงเพื่อเข้าไป สรุปก็คือกูต้องไปอยู่ในดงนักฆ่าหรอ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเข้าไปแล้วก็รู้ให้ได้ว่าใครเป็นคนได้สร้อยไปขอโทษนะที่ต้องให้มึงมาพัวพันกับเรื่องที่มึงไม่ได้เกี่ยวเลย มาเดี๋ยวกูช่วยมึงถกเสื้อขึ้นดิ โอ้ my gosh อารันฟันหนู อ่ะโอเคครับผมอีพีนี้น่ารักนะชอบแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆตอนแรกตอนเอาอย่างนี้ก่อนตอน creation ตอนแรกคือตอนที่เปิดขึ้นมาเนี่ยเราเห็น EP นี้มันยาวมากแต่โอ้โหทำไมเขาจะเล่าเรื่องอะไรยาวจังวะมันจะแบบเป็นยังไงแต่พอดูไปโอ้โหชั่วโมง20 กว่านาทีนะก็รู้สึกว่าโอเคก็ถือว่ามันไม่ได้มีน้ำเยอะเลยนะเนื้อทั้งนั้นนะครับผมแล้วก็เป็นประเด็นสำคัญจริงๆน้ำก็นิดนึงแต่เนื้อเยอะกว่ามากๆก็รู้สึกว่าถือว่าเป็น1 ชั่วโมง 20 กว่านาทีที่โอเคคุ้มค่านะครับผมและอย่างหนึ่งคือความรู้สึกคือมุกตลกหายไปเยอะเลยเราว่าโทนประมาณนี้โอเคแล้วนะครับผมแล้ว EP นี้มันพูดถึงความสัมพันธ์ของตัวแจ็คกับโจ๊กในอีกแง่มุมหนึ่งมากขึ้นมันทำให้รู้สึกว่าโอเคการเล่าแบบนี้ชอบมากๆโอเคงั้นพูดถึงตัวละครบ้างนะครับผม EP นี้ก็จะพูดถึงว่าตัวละครเนี่ยก็คือตัวของห้อยกับแทททูเนี่ยก็โดนจับถูกไหมฮะตอนแรกแทททูเนี่ยหวังหนีไปพึ่งนะครับผมก็คือคุณนางเนาะที่ศาลเจ้าแห่งหนึ่งคุณนางก็เป็นเหมือนแก๊งมาเฟียเหมือนกันแล้วก็กลายว่าเตรียมจะเปิดศึกกับทางคุณบอสนะครับผมแต่คงมาเปิดศึกแบบไม่ได้ขนาดนั้นรุนแรงหรอกแต่คือลูกน้องบอสจะไปหาเรื่องก่อนไม่รู้ว่าเรื่องจะไปถึงหูบอสหรือเปล่าเนาะว่าไปทำอะไรคุณนางไว้อะไรเงี้ยก็ทำให้เห็นว่ามีอีกแก๊งนึงเหมือนกันก็มีแขกรับเชิญนะครับผมเป็นหัวหน้าแก๊งคือคุณนางนะครับผมก็มามีแขกรับเชิญทีนี้ความรู้สึกของเราคือพอตัวละครเนี่ยจริงๆตัวแทททูโง่มากนะตลกมากฉันก็เหมือนกับที่ห้อยมันบอกมึงโง่อะไรขนาดนี้ถูกจับมาพอถูกจับมาเนี่ยก็ยังไม่มีการคลายของเราสักทีว่าตัวลงสร้อยมันอยู่ไหนเพิ่งจะมาคลายกันตอนจบว่าไปถูกประมูลอยู่นะครับผมประมูลที่ไหนต้องไปเอาคืนมาซึ่งเรื่องราวเนี่ยมันก็ถูกสาวใยไปที่ตัวของโจ๊กเกอร์ว่าโจ๊กเกอร์คือคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนะครับผมแล้วสุดท้ายเนี่ยตัวอารันเองกับตัวโฮก็พยายามจะตามจับโจ๊กเกอร์สิ่งที่ทำให้เรารู้อย่างหนึ่งขึ้นมาคือว่าอารันเป็นแฟนกับเซฟจ้ะเซฟคือตัวละครที่เราสงสัยตลอดว่าคือใครนะเป็นเหมือนกับแต่รู้สึกว่าเซฟลึกๆเขาก็เหมือนกับชอบพี่แจ็คอยู่นะแต่อาจจะชอบที่พี่แจ็คเป็นคนดีก็ได้แต่ไม่ได้ชอบในเชิงของความเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยแต่ถ้าชอบเป็นแฟนกันคงจะชอบโฮปนะครับผมแต่คือความสัมพันธ์แบบซ่อนๆคือเก็บไว้เป็นความลับไม่ได้บอกใครอะไรเงี้ยแต่ดันมีต้อยติ่งนะครับผมต้อยติ่งนี่คือแอบสังเกตจนรู้มาว่าฉันว่าคิดอยู่แล้วว่าเป็นแฟนกันก็เลยกลายเป็นว่าพอตอนคือเซฟเข้ามาบ้านรู้สึกว่าไม่ได้นะพี่แจ็คต้องมาผมว่าพี่เซฟเขาได้เป็นไม่รู้หรอกเขาเป็นแฟนกับโฮปคิดว่าแจ็คก็ยังไม่รู้ด้วยเหมือนกันคิดว่ามีแค่ต้อยติ่งคนเดียวที่รู้ซึ่งต้อยติ่งก็ดูมั่นใจมากถ้าไม่ได้ต้อยติ่งเนี่ยก็คือแจ็คกลับมาไม่ทันนะครับผมดีว่าได้ต้อยติ่งเนี่ยแจ็คก็เลยกลับมาทันแต่ก่อนที่แจ็คจะกลับมาทันเนี่ยพอโฮปมาบุกบ้านของแจ็คเนี่ยสุดท้ายแล้วตัวของพี่โจของเราเนี่ยก็หนีไปเรียบร้อยแล้วก็ฝากจดหมายเอาไว้เนี่ยก็จะเป็นภาพที่เราเห็นตอนท้ายคือว่าทิ้งจดหมายไว้แล้วก็รู้สึกว่าอยากได้รับการให้อภัยแหละแต่คิดว่าเธอคงไม่ได้ให้อภัยฉันแล้วก็ส่วนถ้าจะให้อภัยไม่ให้อภัยก็ไม่รู้แหละแต่ฉันจะไปเคลียร์มันถูกต้องแล้วเธอคงไม่รับแหวนนี้แต่ฉันจะเอาแหวนนี้มาจัดการให้มันถูกต้องเองและเราอาจจะมีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีกใหม่ไม่รู้แต่ขอคิดว่าก็หวังว่าเธอจะโชคดีมันฟีลลิ่งแบบนั้นซึ่งรู้สึกว่ามันเป็นความทิ้งจดหมายไว้ซึ่งมันน่ารักมากๆแล้วทำให้ตัวของแจ็คเองก็เหมือนกับแบบนาทีเนี้ยทั้งที่โจ๊กเข้ามาเนี่ยภายใน1 วันเนี่ยเขาทำบ้านให้สะอาดขึ้นเขาปรับนู่นปรับนี้ให้พยายามจะถ่ายโทษเรานะพยายามจะเป็นเพื่อนให้กับอาม่าช่วยนู่นช่วยนี่ช่วยอาม่าจากการแบบถูกโจรขโมยเงินด้วยเนาะคือหลายๆอย่างทำรู้สึกว่าเขาก็กึ่งจะให้อภัยตัวของโจ๊กแล้วแหละแล้วอย่างหนึ่งคือวันนี้แจ็คมันเจอหลายอย่างมากเป็นวัน1 วันพันเรื่องราวมากวันนี้นะครับผมนอกจากเจอโจ๊กแล้วเนี่ยมันยังเจอเรื่องเกี่ยวกับอาจารย์นะครับผมที่สอนเทควันโดเนี่ยก็มาหาถึงบ้านแล้วก็รู้สึกผิดมาขออภัยนะแล้วรู้สึกว่าฉากนั้นเป็นฉากที่ถึงแจ็คจะไม่ได้ให้อภัยอาจารย์ขนาดนั้นเนาะว่าแบบ complete 100% แต่รู้สึกว่ามันรู้สึกความว่างเปล่าสิ่งนี้เป็นตัวคำตอบนึงเหมือนกันว่ากับอาจารย์เขารู้สึกว่างเปล่าเนาะเพราะเขาไม่อยากรับคำขอโทษของอาจารย์อีกแล้วแต่กับตัวของโจ๊กมันไม่ใช่ความว่างเปล่านะสิมันมีความหมายอยู่ในนั้นมันมีความรู้สึกบางอย่างที่รู้สึกว่ามันเหมือนแบบรอคอยให้คนคนนึงมาขอโทษความรู้สึกคือฉันก็อยากจะเหมือนกับโมโหและโกรธเธอแหละแต่มันก็โกรธเธอไม่ลงมันรู้สึกว่าใจลึกๆก็อยากจะให้อภัยมันมีความรู้สึกอยู่ในนั้นมันไม่ใช่แบบอาจารย์มันทำให้สิ่งนี้มันทำให้ตัวของ
แจ็คอะมันได้เปรียบเทียบความรู้สึกของตัวเองกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างตัวของโจ๊กและก็อาจารย์ว่ามันเป็นความรู้สึกที่เกลียดไม่อยากเจอแต่ก็เป็นความรู้สึกที่เกลียดไม่เหมือนกันคนนึงไม่อยากเจอแต่รู้สึกว่างเปล่ามากเลยแต่คนนึงเนี่ยเจอกันครั้งเดียวไม่อยากเจอแต่กลับมีความหมายในชีวิตมากๆเลยจะเอาแหวนคืนเขาไปจะให้เขาถูกจับเลยก็ได้แต่เขายังเอาแหวนคืนใส่มือและให้หนีมาพอหนีมาเจอกันก็ยังแบบว่าให้มานอนที่บ้านอีกนะครับผมรู้สึกคือมันมีหลายอย่างที่กับคนนี้มันพิเศษกว่าคนอื่นๆมันก็คือทำให้รู้สึกว่าโอเคถ้าฉันจะให้อภัยใครสักคนหนึ่งอ่ะมันต้องเกิดจากความรู้สึกของฉันเนาะมันแต่ครั้งเนี้ยที่มันรู้สึกกับตัวของโจ๊กอ่ะมันไม่ใช่ความว่างเปล่าอ่ะแต่มันความรู้สึกของการที่อยากจะให้ความสัมพันธ์ของเรามันกลับคืนมาหรืออยากจะให้ความสัมพันธ์ของเราสองคนมันไม่ค้างคาต่อไปถ้าเธอจะขอคืนดีฉันขนาดนี้เธอจะมางอฉันขนาดนี้ลึกๆฉันก็อาจจะยอมก็ได้นะความรู้สึกมันเปลี่ยนไปมันความขอโทษที่มีความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแสดงว่าใจมันก็ยอมรับตัวโจ๊กขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วว่าตรงนี้คือสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงรวมถึงใครที่พูดถึงตัวของโจ๊กอีกนะว่าเป็นแฟนกันหรือเปล่าแซวนั่นแซวนี่มันทำให้ตัวเขาได้คิดเนาะจนมันมีช็อตนึงที่เขาต้องคิดก็คือช็อตที่เขาเกือบจะหน้าเข้าไปจูบนะตัวของแจ็คแล้วแจ็คเนี่ยเกือบหน้าถูกโจ๊กแล้วเนี่ยจังหวะที่เหมือนกับเข้าไปตามโจ๊กเพราะโอ้โหจับมาถึงเจอเขาทำเก้าอี้ให้ช็อตนั้นคือช็อตที่ดีมากนะที่อาม่าออกมาแล้วพูดถึงแบบคิดถึงคุณพ่อเนาะที่ทำเก้าอี้ตัวนี้ให้คิดถึงวันเก่าๆแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือตัวของแจ็คเองก็นึกถึงคุณพ่อเหมือนกันแล้วรู้สึกว่าคนนี้เข้ามามันทำให้เขานึกถึงความสัมพันธ์ครั้งหนึ่งที่เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆกับพ่อแม่และตัวเขาเป็นโมเมนต์ดีๆโมเมนต์ที่พิเศษมากๆแล้วมันเหมือนกับว่าเขาเอาหนังสือความฝันที่เป็นเหมือน Dream Journey เนี่ยก็คือตามล่าความฝันเนี่ยมาตั้งไว้อยู่บนโต๊ะเพื่อตอกย้ำว่าเธออย่าลืมความฝันของเธอนะว่าเธอมีความฝันอะไรไม่ว่าเธอจะฝันอะไรฉันยังสนับสนุนเธออยู่เสมอฉันอยากให้เธอฝันต่อไปแล้วพอมันย้อนกลับไปภาพในอดีตที่เหมือนเขาอยู่กับคุณพ่อทำทั้งนี้มันรู้สึกเหมือนกับแบบมันมีความคิดถึงอยู่ในนั้นมันมีความที่คนนึงพยายามจะทำทุกอย่างให้กลับมาสู่กลับไปวันที่เขาใช้ชีวิตปกติรวมถึงการเอาแหวนที่สำคัญที่สุดของในชีวิตเขาเนี่ยกลับมาให้เขาด้วยมันทำให้เขารู้สึกแบบมันไม่ได้รู้สึกอยากจะให้อภัยโดยตรงแต่มันคือการที่เขารู้สึกถึงอดีตรู้สึกถึงความสัมพันธ์เก่าๆรู้สึกดีกับความรู้สึกที่เขาคิดถึงใครบางคนพอเป็นความรู้สึกดีๆแบบเนี้ยเวลาเราครับผมเวลาเราจะโกรธใครอยู่ครับแต่ถ้าคนนั้นทำให้เรารู้สึกดีในชีวิตได้ไม่ว่าในแง่ไหนแง่หนึ่งก็ตามเราจะรู้สึกว่าเราจะ attach หรือรู้สึกผูกติดกับคนนั้นเสมอไม่เชื่อลองดูนะครับผมว่าเวลาเราจะรู้สึกดีกับแฟนเรารู้สึกดีกับใครครับผมมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับแบบเขาทำให้เรารู้สึกดีอะไรบางอย่างเพราะเราจะจดจำแต่ความรู้สึกดีๆได้เนาะพอเราเอาความรู้สึกดีนั้นมันจดจำได้มันจะจดจำโดยมีภาพเขาอยู่เหมือนกันว่าเขาทำให้เรารู้สึกดีเวลาเราจำใครที่เหมือนกับว่าเอาไปแปะกับความรู้สึกดีๆครับเราจะจำคนนั้นได้ง่ายขึ้นแล้วเราจะเอาคนนั้นเอาแต่ใจยากขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่เหมือนกับตัวของแจ็คมันรู้สึกแล้วมันก็รู้สึกว่าคนนี้สำคัญขึ้นมามันอยากจะขึ้นไปขอบคุณไงขึ้นไปหาเขาบนห้องอะไรเงี้ยแต่ก็เจอว่าเขาหลับอยู่ไม่รู้หลับจริงหลับปลอมไม่รู้แหละแต่ก็เขาก็ละเมอถึงเราแล้วก็ดึงหน้าเราไปใกล้ๆมันก็จะมีความหวั่นไหวขึ้นมานิดนึงแหละใกล้กันยิ่งหวั่นไหวเนาะก็เลยรวมโมเมนต์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในวันนี้มันเลยกลายเป็นว่าความรู้สึกของเขามันเลยเปลี่ยนไปแล้ววันนี้แจ็คมันมองโจ๊กเหมือนเดิมแล้วมันมองโจ๊กที่เป็นคนที่พยายามที่จะกลับทำทุกอย่างให้มันเหมือนเดิมที่สุดเท่าที่จะทำได้แม้วิธีการของโจ๊กมันจะผิดก็ตามแต่เขาก็รู้สึกว่ามันน่ารักว่ะคนนี้มันพยายามทำทุกอย่างจริงๆแล้วจังหวะสุดท้ายของการอ่านจดหมายแล้วมาทำกุยช่ายกินมันเหมือนกับแบบภาพทุกอย่างที่เคยเกลียดโจ๊กมันละลายหายหมดแล้วเหมือนที่อาม่าสังเกตว่าเนี่ยยิ้มได้แบบเนี้ยก็คือยอมเขาแล้วสิยกโทษให้เขาแล้วอาม่านี่ก็ชิปเปอร์ตัวแม่ตัวมัมเหมือนกัน EP นี้ก็ความชิปของอาม่าก็ส่งผลหลายอย่างเนาะแล้วถ้าอาม่าไม่รับโจ๊กเป็นแขกเนี่ยก็คงไม่ได้ไปอยู่ในบ้านแบบนี้คงโดนแจ็คไล่ไปแล้วแต่นี้อาม่ารับไงเป็นแขกก็เลยเป็นแขกบ้านแขกเมืองของอาม่าเพราะฉะนั้นก็คือต้องยอมอาม่าหนึ่งเพราะอาม่าไม่ใส่ชิปจริงๆมีต้อยติ่งเป็นสมทบด้วยนะครับผมเป็นใส่ติ่งอีกคนหนึ่งซึ่งสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์มันก็ทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วตัวโจ๊กตอนเนี้ยพยายามทุกอย่างเพื่อให้แจ็คคืนดีแล้ววันนี้มันก็สำเร็จแล้วแจ็คก็ยอมแล้วนะครับผมมันเราจะเห็นตัวอย่างใน EP หน้าที่ตัวของแจ็คเนี่ยจะเข้ามาช่วยโจ๊กด้วยแล้วโจ๊กก็จะเข้าไปช่วยแก๊งนี้ด้วยเพื่อต่อรองนะฮะให้อารันปลอมตัวไปเอาสร้อยเพชรคืนมาก็กลายเป็นว่าร่วมหัวจมท้ายแล้วกันเพราะว่าคุณพ่อบอกว่าจะเด็ดหัวทุกคนถ้าได้สร้อยเพชรกลับมาไม่ได้นะมันคือของสำคัญของแม่เนาะสุดท้ายก็ต้องเอากลับมาให้ได้แหละด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่งแต่อารันคงไม่มีเงินไปถ่ายคืนเพราะสุดท้ายมันเข้าตลาดมืดไปแล้วเพราะฉะนั้นอารันเองก็ต้องพยายามทุกวิธีทางเหมือนกันที่จะเอาสร้อยคืนไม่ว่าตัวของโจ๊กจะเสนอวิธีการอะไรมา
ก็บอกเลยว่าตัวละครของอารันเนี่ยเป็นตัวละครที่คิดว่ายังมีบทต่อไปแน่ๆและสำคัญมากเพราะฉะนั้นจาก EP หน้านี่เห็นแล้วว่าสำคัญจริงๆนะครับผมแบบเป็นแก๊งมาเฟียนู่นนี่นั่นมาวางแผนร่วมกันอะไรเงี้ยตลกอันนี้ตลกดีนะเอ็นดูโอเคทีนี้พอมาพูดถึงฉากความสัมพันธ์ของ2คนบ้างละกันนะครับผมก็คือตัวแจ็คกับตัวโจ๊กเมื่อกี้เราพูดไปภาพรวมแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราว่ามันเป็นการทำให้เห็นถึงความคิดที่แตกต่างกันระหว่างตัวแจ็คกับโจ๊กแจ็คเขาเลือกวิธีการที่เขารู้สึกว่าถูกต้องในการทำอะไรก็ตามแม้ว่าวิธีการนั้นมันจะช้าแต่เขาเลือกที่จะใช้ความถูกต้องมากกว่าไม่เลือกวิธีการผิดๆเขาเลยเลือกที่จะคืนแหวนไปเพราะเขาคิดไม่ไงว่าถ้าเอาแหวนขึ้นมาเราเหมือนเราทำผิดเพิ่มเราทำผิดเพิ่มกับสิ่งที่เรารู้สึกผิดอยู่แล้วมันก็ยิ่งผิดเข้าไปอีกถูกปะแล้วเราก็ทำผิดกับบอสด้วยเพราะฉะนั้นบอสคงจะเอาเราตามล่าเราไม่หยุดอยู่ดีมีแต่เรื่องความเดือดร้อนเข้ามาหาตัวเวลาเราทำผิดเราเลือกที่จะไม่ทำผิดแต่แรกดีกว่าแต่ขณะที่โจ๊กเนี่ยเขามีความคิดว่าถ้าทำผิดแล้วมันเป็นเรื่องดีเขาก็ทำได้มันเลยทำให้เห็นว่า2คนนี้ต่างกันมากคนนึงเชื่อวิธีการที่ถูกต้องอีกคนนึงไม่สนวิธีการแต่เชื่อจุดประสงค์หรือ subtext ของหรือเหมือนกับเหตุผลที่มันแฝงอยู่ในการกระทำครั้งนี้ว่าฉันทำเพื่ออะไรเพราะมันเป็นแบบนี้มันมองต่างมุมกันมันทำให้2คนจูนกันไม่ติดว่าจริงๆแล้วมันคิดยังไงถึงจะมีตรงกลางระหว่างคน2คนมันไม่เห็นคนหนึ่งฉันถนัดแต่เรื่องโจรไงฉันก็จะเป็นโจรให้ได้ส่วนเธอถนัดแบบเป็นแบบนี้เธอก็ถนัดแบบเธอไปซึ่งมันต่างกันแต่ว่าตรงนี้คือจุดสำคัญมากๆที่ทำให้เห็นว่าตัวโจ๊กกับแจ็คมันมองมุมมองแตกต่างกันเพราะมันมองมุมแตกต่างกันเนี่ยวิธีการจัดการปัญหาหรือที่จะจัดการอะไรก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะฮะซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือ EP เนี่ยก็คือโฟกัสกับที่2คนนี้แหละที่2คนนี้จะเริ่มรู้สึกว่าได้เรียนรู้ความรู้สึกกันได้เรียนรู้ใจกันได้เรียนรู้อะไรต่างๆมากขึ้นหลักๆจะเป็นเรื่องของการที่โจได้มาเรียนรู้วิธีชีวิตของแจ็คมากขึ้นรู้ว่าแจ็คเป็นยังไงแจ็คกินอะไรพ่อแม่แจ็คตายยังไงทำไมพ่อแม่ถึงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยรู้ว่าแจ็คเดือดร้อนยังไงแจ็คเป็นอะไรมาคือเรื่องนี้พยายาม EP นี้พยายามจะเล่าทุกๆอย่างในมุมที่โจไม่เคยรู้มาก่อนแล้วมันทำให้โจก็รักแจ็คเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าเด็กคนนี้เป็นคนน่ารักมากๆซึ่งพอเขาเลยอยากจะทุ่มเทให้กับแจ็คพอทุ่มเทไปสิ่งที่เกิดขึ้นแจ็คก็รับรู้เหมือนกันว่ามันก็ไม่ธรรมดานะกับสิ่งที่ตัวของโจรู้สึกกับเขาโอเคก็ถือว่าเป็น EP นึงที่เราชอบเนาะแล้วฉากที่ชอบคือฉากนั่นแหละฉากที่ตัวของแจ็คชอบ2ฉากที่ตัวของแจ็คนึกถึงตอนพ่อวัยเด็กที่ซ่อมเก้าอี้ให้แล้วมันก็นึกถึงว่าโจทำอะไรให้เขามากบ้างนะฮะแล้วก็ร้องไห้ออกมาเกี่ยวกับฉากนึงคือฉากอ่านจดหมายแล้วเป็นฉากที่น่ารักมากๆมันเรารู้สึกว่าเป็น EP เนี้ยเหมือนจะโฟกัสไปที่การแสดงของตัวของแจ็คเป็นหลักนั่นคือตัวของหยินนั่นเองว่าหยินทำได้ดีมากๆเนาะในเรื่องของการแสดงอารมณ์หรือภาวะอารมณ์ที่มันรู้สึกว่ามันได้ปลดปล่อยความรู้สึกที่มันเก็บค้างมานานอะไรเงี้ยเขาทำได้ดีนะฮะโอเคงั้นเรื่องราวก็จะประมาณนี้นะผมที่จะคุยกันใน EP นี้จริงๆมันมีหลายช็อตหลายซีนมากแต่ถือว่าโดยรวมงานภาพรู้สึกว่าเขาทำออกมาดีมากแล้วก็ทำออกมาหลายฉากรู้สึกว่ามันโอเคแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยดรอปในแต่ละซีนที่มันส่งออกมารู้สึกว่าทำออกมาแล้วมันก็ชูให้นักแสดงดูเด่นขึ้นด้วยแล้วก็ถือว่าเป็นการทำบทที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมถือว่าแบบไม่ค่อยติดกับเรื่องตรงนี้เท่าไหร่รู้สึกว่าดีมากแต่จะมีแค่ตรงหนึ่งก็คือตอนที่เหมือนกับเงินประกันกระโดดฆ่าตัวตายแล้วไม่ได้เงินจริงๆฆ่าตัวตายได้เงินนะครับผมแต่มันต้องมีระยะเวลารอคอยแบบบางประกาศจะ2 ปี 3 ปี 1 ปีมันต้องมีระยะเวลารอก่อนนะครับผมฉะนั้นมันหลายประการสมัยนี้ก็คือฆ่าตัวตายได้เงินนะฮะหลายเล่มเหมือนกันโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมกับแจ็คแอนด์โจ๊กเกอร์เนาะถือว่าตัวละครเขาต่างได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันมากขึ้นแล้วก็เข้าใจในจุดประสงค์ของอีกคนหนึ่งมากขึ้นแล้วก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อแล้วกันว่า EP หน้าจะเป็นยังไงวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ได้เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย